อยู่เลยใช่ไหม Are you really so picky that you cannot show us any food here? รอก่อนสิเป็นจะไม่ได้ของเลยไม่ได้รอน้องมั้งไงยังไงเป็นเอาเลยข้าวได้แล้วค่ะแต่ได้แทนถือไปให้ได้ตอนนี้แกไม่ออกถ้าเป็นซอสหวานจะมีจระเข้ไหมครับสั่งได้เลยนะครับพี่ดีๆจะไปว้าเราเองไม่ได้เลยเราคุยดีแล้วจะมาด่าเราว่าเราอีกครับเลือกได้นะคะลูกค้าเราทำน้ำยาให้ฟรีนะครับย่างให้ฟรีนั่งโต๊ะได้จ้าน้ำฟรีน้ำจิ้มฟรีนะครับกุ้งหมึกรีวิวได้นะครับเหมือนก็บอกว่าเราต้องใส่อะไรอะไรอ่ะอัน40ไม่3 5